สวัสดีครับ FC เตาดินไร้ควันวันนี้ผมนำเสนอข้อแตกต่างระหว่างที่ผมบอกว่าหลักการออกแบบเตาต้องเป็นทรงกลมทรงวงกลมแบบนี้เนาะเดี๋ยวเพื่อนจะได้เห็นความแตกต่างเลยแล้วก็ติงไว้อย่างหนึ่งคือไอ้เรื่องควันที่ผมไม่ได้ใส่ระบบบำบัดควันเนี่ยคือเรื่องผมต้องมูฟออนนะผมไม่ต้องไปทำงานแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่ผมเก็บของหมดละ เพื่อนจะเห็นว่าเตาไร้ควันอะไรวะควันขโมงจงเฉงทีนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างความนี่การที่ว่าเราจะคอนโทรลอุณหภูมิไม่ได้นะครับมันก็อยู่ที่เวลาควันมันออกนี่แหละอย่างอันนี้เราให้ออกซิเจนมันเข้าเยอะเนาะเข้า2 ปล่องเนี่ยมันก็เห็นไหมฮะควันนี่ขนาดเพิ่งจุดนะครับกับเตาหนึ่งไอเตานั้นก็ติดแล้วนะแต่ควันมันจะเดี๋ยวให้เห็นทีนี้ถ้าเกิดควันมันออกช้าเนี่ยนะครับมันออกช้ามันสุกใช่แล้วอุณหภูมิมันจะได้ยังไงนะครับให้เพื่อนผมพยายามสื่อสารให้เข้าใจเนาะเดี๋ยวให้ทำภาพประกอบไว้ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรเราต้องเป็นทรงนี้นะครับถามว่าทรงนั้นทำได้ไหมก็เดี๋ยวต้องดูฐานก่อนแต่ดูจากความร้อนที่ผนังเตาก็ได้ระดับหนึ่งนะฮะแต่ทีนี้คือเราวัดตรงนั้นไม่ได้เนาะเอาความรู้สึกเนี่ยมันต้องมีเป็นเทมเกตเข้าไปวัดข้างในเลยนะไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวผมสรุปตรงไอ้ผลของฐานแล้วกันที่ผมบอกว่าถ้าเกิดไอ้อุณหภูมิมันใกล้1,000 องศาเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้มีเพื่อนชาว FC ก็แย้งมานะที่ก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเตาดิน1,000 องศาใช่คุณไปวัดหน้าผิวของไอ้นี่ไงมันไม่ได้หรอกครับแล้วอย่างหนึ่งไอ้ที่คุณเทมเปอเรเจอร์ที่เอามาวัดเนี่ยมันเป็นแบบไอ้ยิงกระทบนะมันเป็นเซนเซอร์นะครับยิงไปกระทบแล้วก็ส่งเข้ามายังเครื่องอีกทีนึงนะครับมันก็จะแค่ระยะนี่ก็มีผลแล้วก็ฉนวนกั้นน่ะก็มีผลถ้าคุณไปวัดถังไอ้ซูเปอร์ซันนะผมไม่เถียงนะครับเพราะว่ามันเป็นโลหะนะโลหะกับดินนี่มันต่างกันนะในการเดี๋ยวไปดูใน Google ก็ได้ครับว่ามันต่างกันเยอะไหมนะเดี๋ยวจะหาว่าผมสร้างกระแสอีกเนาะเดี๋ยวบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวดราม่าเยอะดราม่าอะไรผมไม่เข้าใจดราม่ามันแปลว่าอะไรครับดราม่าแปลว่าอะไรมันไม่ดราม่าหรอกเราก็ทำมาหากินกันนี่แหละแต่ว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆมีความรู้เรื่องพวกนี้ในส่วนที่ผมรู้นะผมก็แชร์ไปแต่ถ้าเกิดคนไหนที่ก็รู้มากกว่าก็เอามาแชร์ด้วยนะครับให้มันรู้มากๆกันขึ้นมันจะได้ทำเรื่องการเผาถ่านเนี่ยให้มันเป็นอาชีพได้นะครับเดี๋ยวติดไว้อีกคลิปหนึ่งก็คือเรื่องกฎหมายเนาะที่ว่าวันที่16 ธันวาคม66ที่ผ่านมาเนี่ยมีการจับกลุ่มคนสต็อกถ่านเขาสต็อกถ่านมาเยอะแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีใบอนุญาตอะไรมั่งนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็มีโปรเจกต์ใหญ่ๆผมได้ไปติดต่อระดับอุตสาหกรรมจังหวัดอะไรมาหมดแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเดี๋ยวผมจะแชร์อีกคลิปหนึ่งแต่ช่วงนี้ก็คือกำลังจัดการกับเรื่อง ชีวิตของเจ้าของอยู่ โอเคเห็นไหมความแตกต่าง ถ้าเกิดเราอยากให้มันได้เร็วเนี่ยมันจะต้องเป็นควันที่เข้มข้นนะครับแล้วก็แต่อย่าให้เร็วมากนะเร็วมากเนี่ยข้อเสียไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวมาให้ดูก็ได้เห็นอย่างนี้ไหมเนี่ยอันนี้คือกรณีที่เราเร่งออกซิเจนจนเกินไปนะครับใช่ถ้าเกิดคุณไม่ขายเป็นถ่านฟืนนะไม่ขายเป็นถ่านไม้นะเนี่ยมันจะความร้อนมันสูงเกินนะครับมันสูงมากจนทำให้มันแตกเนี่ยมันเป็นแตกลายงาแตกเป็นนี่เนี่ยพื้นที่เงี้ยนะครับเนี่ยคือโดนออกซิเจนถามว่าเป็นถ่านไหมเป็นแต่มันจะไม่สวยเหมือนถ่านอย่างนี้ในกรณีที่เราขายเป็นถ่านไม้นะเนี่ยเป็นแท่งๆเงี้ยเนี่ยอันนี้คือจำนวนออกซิเจนนั่นแหละทางอุตสาหกรรมก็คือคุณจริงๆต่อไปเนี่ยผมจะพัฒนาเป็นแบบว่าสามารถที่จะ
เป็นออโต้คอนโทรลเลยก็คือควบคุมโดยอัตโนมัติปล่อยออกซิเจนเข้าไปเท่าไหร่แล้วกำหนดเทมเป็นทาร์เก็ตก็ได้เป็นเทมอุณหภูมิหลักในเตาน่ะเรากำหนดปุ๊บแล้วให้มันคอนโทรลมันก็มีไม่กี่ตัวเองนะครับวาล์วคอนโทรลเป็นวาล์วเปิดปิดเปิดออกซิเจนอากาศพูดออกซิเจนจน อากาศที่เข้าไปในเตานะครับแล้วก็เราก็เปิดปิดเลยนะครับในทางอุตสาหกรรมก็เป็นแบบนั้นนะครับแต่ในกรณีที่เราเริ่มเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ไงมันจะทำยังไงเราก็ DIY ไปเรื่อยๆนะครับอุปกรณ์มันก็ไม่มันถ้าของแพงเนี่ยมันก็ทนนั่นแหละนะครับแต่ถ้าของถูกมันก็ใช้แล้วก็เดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่นะครับแต่ถ้าใครบอกว่าทั้งนั้นถ้าจะใช้ระดับการคอนโทรลแบบนั้นเอาตัวเรานี่แหละก็ดีนะครับถ้าในกรณีเราควบคุมเองเนาะถือว่ามี3-4 เตาเงี้ยคุณก็ควบคุมได้มันไม่ได้โปรเซสมันไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะว่าต้องก็ใช้การควบคุมเนี่ยแต่ว่าถ้าจะเป็นออโตเมติกคอนโทรลเนี่ยมันก็ได้นะครับเพราะว่ามันแค่เอาเทมหลักๆก็ได้เอาบนหัวมันก็ได้ปักไว้วัดเทมเพอเรเจอร์แล้วก็ลิงก์กันคอนโทรลได้นะครับอันนั้นผมอยากจะพัฒนาไปถึงตรงนั้นแล้วก็ฐานเราก็จะไม่ต้องมาอะไรมากแล้วนะมันก็จะดีมากๆเลยแหละแต่ว่าที่เราทำแบบนี้ก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะรู้อะไรลึกๆเกี่ยวกับการเผาถ่านได้ถูกไหมครับผมเปรียบเทียบให้ดูนะไปไกลแล้วเดี๋ยวจะเพื่อนๆก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับในการที่ว่าจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนาะถ้าคนไหนที่รู้แล้วก็อย่างที่เขาพูดกันเลยดราม่าเราก็อันไหนเรารู้เราก็แชร์ให้เพื่อนรู้ดีกว่านะครับโอเคเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่มันช้านะผมบอกก่อนไซเคิลไทม์มันเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์เนี้ยแล้วคุณได้ปริมาณเนี้ยฐานปริมาณเนี้ยแต่ถ้าคุณรับตรงนี้ได้มันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถ้าเผาเร็วมันก็เรื่องแล้วเอาไม้มาจากไหนอีกนั่นแหละการจัดการนะครับทำยังไงให้มันได้เร็วผมก็จะถ้าทางอุตสาหกรรมเนี่ยเขาต้องลดไซเคิลไทม์ตรงนั้นหรือบางครั้งถ้าในกรณีถ้ามันเราไม่มีตลาดมากเนี่ยก็ไม่เถียงแต่ส่วนใหญ่เลยถ่านเนี่ยมันตลาดมันกว้างมากนะครับการตลาดมันไม่มีที่ถ่านว่าขายไม่ออกนะไม่ว่าจะผลิตแบบไหนก็แล้วแต่ขายได้หมดนะครับแต่เราทำเนี่ยคือผมอยากให้มันเป็นหลายๆเกรดนะครับหลายเกรดแล้วก็มันจะได้เรื่องราคานะครับค่าเหนื่อยค่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคำนวณหมดนะมันก็จะกลายเป็นว่าเรามีรายได้ที่เป็นหลักนะโดยที่ไม่มาเรียกว่าเป็นงานอดิเรกนะเป็นรายได้เสริมเงี้ยไม่ใช่นะครับเป็นอุตสาหกรรมที่ช่วยซัพพอร์ตครอบครัวชุมชนเงี้ยนะครับนะเปรียบเทียบกันดูนะครับทำไมมันต้องออกแบบเตาแบบนี้เดี๋ยวจะลองเข้าไปเซิร์ชดูก็ได้นะครับในการที่แผ่รังสีความร้อนเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นทรงกลมเนี่ยมันดีกว่าไหมหรือเพื่อนๆเคยเผาถัง200 ลิตรไหมที่เห็นไหมที่เขาจุดเผาขยะอะไรนะครับเวลาที่เราเอาขยะใส่เข้าไปในถังแล้วก็จุดทำไมเราเปิดฝาไว้เนี่ยทำไมมันโอ้โหมันมหาศาลเลยนะครับเวลาที่มันติดมันติดง่ายมากถูกไหมนั่นแหละก็คือเรื่องของปริมาตรนะครับแต่ถ้าเตาเป็นสี่เหลี่ยมจริงๆแล้วอันนี้มันก็เป็นทรงกลมนะผมติ่งนิดนึงก็คือว่ามันเป็นแนวนอนหรือเปล่านะครับถ้าแนวตั้งเนี่ยผมว่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าในถัง200 ลิตรเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างนั่นเนี่ยก็เหมือนถัง200 ลิตรถูกไหมครับแต่ว่ามันนอนลงแค่นั้นเองในกรณีความร้อนเนี่ยเราไล่มาเป็นไล่จากทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะหลักของความร้อนเนี่ยครับมันพุ่งขึ้นข้างบนนะครับความร้อนมันไม่ได้พุ่งขนานอย่างนี้นะถูกไหมครับแต่ทีนี้ถังเราเนี่ยถังเนี่ยเปรียบเทียบเป็นถังก็ดีง่ายดีเนาะถังเรามันคว่ำลงไงแล้วเราดันจุดไล่ตั้งแต่หัวไปท้ายเงี้ยนะครับจุดให้ไฟตรงนี้ปุ๊บมันก็แผ่รังสีไปอย่างนี้ถูกไหมครับแต่รังสีความร้อนส่วนใหญ่มันจะพุ่งขึ้นบนมันไม่ลงล่างนะเข้าใจไหมครับมันไม่เหมือนถ้าเกิดเราทำเตาแบบนี้แล้วเราทำแบบถัง200 ลิตรตั้งเนี่ยอันนั้นเวิร์กผมว่าเวิร์กในกรณีที่ถัง200 ลิตรแล้ว
เขานอนอย่างนี้ทำไมเขาให้ความร้อนได้ล่ะเนี่ยคุณก็ลองดูดิความร้อนที่ให้เขาน่ะมันให้ยังไงนะเขาให้ข้างล่างนะครับก็คือเนี่ยทั้งหมดนี่เลยจุดถ้าในกรณีคุณจุดเตาได้หลายๆจุดนะครับก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณจุดเนี่ยเตาจุดเดียวแล้วให้มันไล่มาเงี้ยมันจะยากนะมันก็เสียเวลาแล้วถูกไหมนะอันนี้ผมพยายามพูดให้มันง่ายนะนะครับเพื่อนๆก็ตามกันหน่อยแล้วกันนะครับโอเคช่วยฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแชร์คลิปเยอะๆมีเนื้อหาดีๆในช่องเตาดินแล้วไลฟ์เตาตลอดนะครับเดี๋ยวผมจะแม้กระทั่งเวลาที่ไปทำงานเนี่ยผมก็จะมีปีกเวลามาดูมาอะไรนะครับไปทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับให้มันเป็น continuous ครับ เดี๋ยวจะหาว่าพอไปทำงานแล้วเงียบเลยอย่างเงี้ยนะเอาให้มันอย่างน้อยก็ได้ช่วยคนที่มีความเชื่อนะครับว่าตัวเราทำได้นะครับโอเคคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ